ดร.เสรีเผยโนรู3 วันถึงจะออกจากไทยก่อนเจอพายุอีกลูกกลางกรุงเทพโดนแน่ดร.เสรีเตือนอีสานรับมือโนรูชี้3 วันถึงจะออกจากไทยระวังฝนตกหนักลมแรง200 กิโลเมตรหลังจากโนรูไทยจะเจอพายุอีกลูกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลโดนแน่ดร.เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งถึงเรื่องพายุโนรูว่าความเร็วจะมากกว่า190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะเข้าเวียดนาม160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอขึ้นบกเวียดนามกำลังเพิ่มขึ้นซึ่งเวียดนามไม่เคยเจอและเราก็ไม่เคยเจอเราจะรับมือกันอย่างไรเมื่อก่อนเราเจอมากกว่า118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่เคยเจอ160และ190เป็น very strong จากการศึกษาที่เกิดถึงระดับนี้เพราะโลกร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้พายุทุกรูปแบบที่เกิดในทะเลก็จะแรงขึ้น 4-5 วันข้างหน้านี้จะเกิดพายุในทะเลจีนใต้เป็นหย่อมๆแต่ไม่รู้จะรุนแรงแค่ไหนอย่างไรก็ตามปีนี้เราเจอซูเปอร์ไต้ฝุ่นเป็นลูกที่3แล้วทั้งนี้ในแต่ละปีเราจะเจอไม่มากคือไม่เกิน3 ลูกแต่ความแรงจะมากขึ้นในอนาคตข้างหน้าดร.เสรีกล่าวการคาดการณ์ลมก็จะแรงด้วยเพราะพายุที่เข้ามาเมื่อเช้าเข้าอุบลราชธานีแล้ววิถีลม200 กิโลเมตรเริ่มเข้ามาแล้วลมจะแรงฝนจะแรงฝนหนักต่อเนื่องที่ภาคกลางและภาคเหนือโดยใช้เวลา3 วันถึงจะออกจากประเทศไทยน่าจะออกจากไทยในวันที่1 ตุลาคมกรมอุตุพายุโนรูฝนตกหนักหลายพื้นที่ลมแรงขอให้ประชาชนระวังอันตรายเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากวันที่ 29 กันยายน 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุโนรูระบุว่าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 29 กันยายน 65 พายุดีเพรสชันโนรูมีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรหรือที่ลาติจูด 15.6 องศาเหนือลองจิจูด 104.2 องศาตะวันออกโดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไปประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงส่งผลทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ 29 กันยายน 2565 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้
ได้แก่จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา วันที่ 30 กันยายน 2565 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2565 อัปเดตเส้นทางพายุโนรู 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช้าวันนี้จังหวัดยโสธรอ่วมรับฝนถล่มเตือนน้ำท่วมแล้ว พายุดีเพรสชันโนรูมีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในวันนี้ 29 กันยายน 65 ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานด้านตะวันตกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มอิทธิพลของพายุยังมีผลกระทบถึงวันที่ 30 กันยายน 65 จากนั้นฝนที่ตกจะมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้